ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับท่านที่นำสูตรของเราไปทำขายจริงและกลับมาคอมเมนต์ว่าน้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรนี้อร่อยทำขายแล้วลูกค้าชมดีใจมากๆเลยนะคะคลิปนี้ก็เลยมาจัดตามคำเรียกร้องอยากได้สูตรน้ำจิ้มที่เยอะขึ้นแต่บางคนอาจจะคูณสูตรไม่เป็นวันนี้เราก็เลยคูณสูตรให้ดับเบิลเลยค่ะและท่านที่ต้องการนำสูตรไปจัดงานเลี้ยงหรือว่าทำโรงทานจำสูตรนี้ไว้เลยค่ะเตรียมกระดาษจดเลยนะคะเราจะใช้ถ้วยแบบนี้ในการตวงนะคะจะมีความจุ300 ml ค่ะเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายของ20 บาทเลยค่ะเราจะใช้ขิงนะคะ4ถ้วยค่ะน้ำหนักก็ประมาณ800 กรัมนำลงไปปั่นรวมกับน้ำส้มสายชูนะคะเราจะใช้น้ำส้มสายชู2ถ้วยค่ะและเราจะใช้น้ำเปล่าทั้งหมดนะคะ8ถ้วยก็เท่ากับ 2,400 ml ค่ะใส่น้ำเปล่าลงไปผสมด้วยเพื่อให้เครื่องปั่นทำงานได้นะคะสำหรับขิงนี้เราก็จะใช้ช้อนขูดเปลือกข้างนอกออกก่อนนะคะแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยและนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยค่ะเครื่องปั่นเราจะได้ไม่ทำงานหนักมากนะคะปั่นขิงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เทใส่ภาชนะใบใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่าสูตรนี้เราจะได้น้ำจิ้มข้าวมันไก่ประมาณ8 ลิตรค่ะใส่กระเทียมเตรียมปั่น4ถ้วยค่ะ4ถ้วยก็800 กรัมนะคะและใส่น้ำเล็กน้อยลงไปปั่นค่ะในส่วนของพริกนะคะเราจะใช้พริกเขียวกับพริกแดงรวมกัน4ถ้วยค่ะใส่น้ำผสมลงไปปั่นเหมือนกันค่ะจะมีน้ำกระเทียมดองด้วยนะคะใส่น้ำกระเทียมดองลงไป 1,200 ml ค่ะก็คือ4ถ้วยนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ1ถ้วยก็คือ12ช้อนโต๊ะนะคะใส่ผงปรุงรสลงไป2ช้อนพูนๆเลยค่ะเป็น2ช้อนแกงบ้านเราเนี่ยปั่นผสมรวมกันเลยค่ะเราจะใส่ซีอิ๊วขาว1ถ้วยค่ะแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำ1ถ้วยเหมือนกันนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเต้าเจี้ยวนะคะเราจะใช้เต้าเจี้ยวของเอโร่ค่ะใส่ลงไป 3,000 กรัมค่ะเต้าเจี้ยวเอโร่หาซื้อได้ที่แมคโครนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกไปซื้อที่แมคโครสามารถจิ้มทีเดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะคะสำหรับน้ำจิ้มข้าวมันไก่สามารถทำเองได้ง่ายๆค่ะหรือใครไม่ว่างทำสามารถสั่งทางไลน์ได้เลยนะคะหม้อนี้ก็มีออเดอร์แล้วด้วยค่ะเรามีส่งทุกวันอาทิตย์นะคะทั้งซอสกะเพราและน้ำจิ้มข้าวมันไก่ค่ะติดต่อทางไลน์ได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะคะหลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะก็คนให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเราขอบคุณทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาชมคลิปของช่องพีคิทเช่นแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะต้องรีบไปส่งของด้วยค่ะลูกค้ารออยู่